ถ้าเพื่อนๆอยากจะตัดคลิปกระโดดเท่ๆแบบนี้เดี๋ยวในคลิปนี้ผมพาไปตัดครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนุมครับกลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วยมือถืออีกแล้วครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปตัดต่อคลิปสนุกๆกันโดยคลิปนี้ผมจะบอกเทคนิคการถ่ายทำคลิปแล้วก็ตัดต่อคลิปแบบง่ายๆเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนุมนะครับขอบคุณมากครับสำหรับเบื้องหลังนะครับผมเอามือถือไปวางกับพื้นนะครับแล้วก็หาอะไรตั้งหรือถ้าเพื่อนๆมีขาตั้งกล้องก็สามารถใช้ได้เลยนะครับเราก็ถ่ายเอาไว้ก่อนเสร็จแล้วเราก็เดินเข้าไปในฉากแล้วก็ทำท่ากระโดดจ้องแบบนี้นะครับแล้วก็เดินถอยหลังออกจากฉากแล้วก็เดินวนออกไปแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งหรือว่าไกลๆนะครับเสร็จแล้วก็ทำท่าทีกระโดดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับจึงประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็จะถ่ายพื้นที่ว่างๆโดยที่ผมยังไม่ได้เข้าฉากเอาไว้ด้วยในนี้นะครับก็จะเป็น3ส่วนที่1กระโดดแล้วก็ออกไปแล้วก็เว้นไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วส่วนที่3คือเดินเข้าไปแล้วก็กระโดดอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มตัดต่อกันใน CapCut เลยดีกว่าครับให้เพื่อนๆเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เลยนะครับจากนั้นเลือกคลิปวิดีโอที่เราถ่ายมาเสร็จแล้วก็กดเพิ่มได้เลยครับผมจะให้เพื่อนๆตัดออก3ส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่1ก็คือเลื่อนไปหาจุดที่เรากำลังกระโดดปึ้งแบบนี้นะครับเราก็แตะคลิปแล้วก็แบ่งฉากจากนั้นเราก็ไปหาจุดที่เราไม่มีคนอยู่นะครับก็เป็นจุดว่างๆนะครับแตะแล้วก็แบ่งฉากส่วนนี้ก็แตะนะครับส่วนที่เราเดินออกจากฉากไปก็กดลบจากนั้นก็เลื่อนไปหาจุดที่เรายังไม่เดินเข้าสักประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็แตะคลิปแบ่งฉากแล้วก็เลื่อนไปหาจุดที่เรากำลังกระโดดลงเนาะกระโดดขึ้นแล้วก็ลงนะครับปึ้งประมาณนี้เสร็จแล้วก็แบ่งฉากในส่วนนี้ไม่เอานะครับแตะเข้าไป1ครั้งแล้วก็ลบทิ้งไปได้เลยนะครับเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ครับกระโดดขึ้นหายกระโดดลงปุ๊บแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทำในส่วนที่เรากำลังกระโดดขึ้นกันครับให้เพื่อนๆขยายออกสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้มองเห็นง่ายๆนะครับจากนั้นเพื่อนๆก็เลื่อนมายังตำแหน่งนี้นะครับประมาณนี้แล้วก็ไปแตะคลิปที่อยู่เรากำลังกระโดดนะครับปึ้งเสร็จแล้วให้เพื่อนๆใช้คำสั่งนี้ครับเลื่อนไปขวามือข้างล่างสุดจะเจอคำว่าตรึงอยู่นะครับปุ๊บเข้าไปก็จะได้เป็นภาพนิ่งอยู่นะครับแต่ภาพนิ่งนี้นะครับเราจะต้องการให้มันมาอยู่ข้างล่างนะครับให้เพื่อนๆเลื่อนหาคำว่าภาพซ้อนเขาก็จะไปอยู่ข้างล่างทันทีนะครับแบบนี้จากนั้นสัดส่วนที่เพื่อนๆสังเกตเห็นว่ามันมีเหมือนกับว่ามันตัดแล้วมันเล็ดลอดออกไปเพื่อนๆก็ใช้2นิ้วนะครับขยายออกเอาตรงนี้ออกนะครับปุ๊บแล้วก็กดลบไปเราก็มาเช็คนะครับว่าคลิปมันชนกันกับที่เราตรึงไปหรือเปล่านะครับจากนั้นในส่วนตรึงเนี่ยเราก็ทำการลดลงมาหน่อยเนาะผมก็ย่อๆในการแตะที่ตรึงนะครับแล้วดึงเข้ามาเราจะใช้แบบเวลาแบบไม่นานนะครับสัก5 วินะครับ 0.5 นะครับจากนั้นเราก็ขยายอีกครั้งหนึ่งเนาะให้เพื่อนๆทำการแตะที่ภาพซ้อนแล้วเลื่อนไปข้างล่างหาคำสั่งหมวดหมู่ cut out เพื่อทำการลบพื้นหลังนะครับเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องเราก็ได้ลบพื้นหลังไปแล้วนะครับจากนั้นในส่วนนี้เราก็สามารถที่จะใส่คีย์เฟรมนะครับซึ่งคีย์เฟรมแรกนี้นะครับก็จะเป็นคีย์เฟรมที่ต่อเนื่องจากอันที่เรากำลังกระโดดนะครับแล้วอันที่2ก็กระโดดหายไปนะครับวิธีการให้เพื่อนๆแตะที่ภาพซ้อนตรงนี้แล้วก็ไปเพิ่มคีย์เฟรม1ครั้งจากนั้นก็เลื่อนไปนิดนึงครับแล้วก็เพิ่มคีย์เฟรมอีก1ครั้งจากนั้นให้เพื่อนๆทำการย่อนะครับย่อตัวลงแบบนี้เสร็จแล้วก็ดันขึ้นไปให้มันหายออกจากการตัดต่อไปเลยนะครับลองเลื่อนกลับมาดูนะครับว่ากระโดดเป็นแบบไหนฟึบลักษณะแบบนี้เราก็ได้กระโดดไปแล้วนะครับตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะให้กระโดดช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเลือกคีย์เฟรมแรกกับคีย์เฟรมที่2ชิดกันเท่าไหร่นะครับถ้าชิดกันมากก็จะเร็วนะครับ
แต่ตัวอย่างนี้ผมก็เอาประมาณนี้นะครับกำลังดีได้กระโดดขึ้นแล้วทีนี้กระโดดลงจะทำอย่างไรวิธีการให้เพื่อนๆแตะที่ภาพซ้อนนะครับจากนั้นก็เลื่อนไปหาคำสั่งคัดลอกอันนี้กดคัดลอกไปเลยจากนั้นเราก็ทำการแตะภาพซ้อนนี้นะครับค้างเอาไว้แล้วก็ดึงไปหาจุดต่อนะครับแบบนี้เสร็จแล้วให้ทำการแตะที่ภาพซ้อนให้ทำการเลื่อนไปหาคีย์เฟรมแล้วก็ลบคีย์เฟรมทิ้งเราก็จะใช้คีย์เฟรมที่1นี้เหมือนกันเลื่อนไปคีย์เฟรมแรกแล้วก็ลบทิ้งด้วยเช่นเดียวกันนะครับจากนั้นเราก็ไปเริ่มตรงคีย์เฟรมตัวสุดท้ายเลยปุ๊บก่อนจะหมดนะครับปุ๊บแล้วก็แตะที่คีย์เฟรมจากนั้นเราก็ทำการย่อคนลงนะครับให้มันประมาณว่าให้มันอยู่ถึงจุดที่กำลังจะลงนะครับประมาณนี้เอาให้มันต่อเนื่องนะครับประมาณนี้แล้วก็ย่อคนลงให้มันเหมือนกับว่ากระโดดลงมานะครับเอาให้ถึงตำแหน่งที่มันคล้ายๆกันเนาะแต่สังเกตว่าคนมันกลับด้านกันวิธีการทำเราก็แค่เลื่อนไปหาคำสั่งแก้ไขแล้วก็เป็นภาพสะท้อนเงาก็คือพลิกด้านนะครับจากนั้นเราก็เลื่อนหาจุดที่ตกนั่นเองเนาะฟึบประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็เลื่อนมากลับมาอีกนิดนึงแล้วก็ไปบวกคีย์เฟรมนะครับจากนั้นเราก็ดึงขึ้นข้างบนแบบนี้ก็ง่ายคืออันที่1กำลังตกลงมาหาอันที่2นะครับฟึบประมาณนี้นะครับต่อเนื่องหรือเปล่าฟึบลองดูนะครับลองดูนิดหนึ่งเนาะจากตรงนี้แล้วกันนะครับเตรียมกระโดดฟึ้งเตรียมฟึบลงประมาณนี้นะครับซึ่งก็ตามที่บอกถ้าคีย์เฟรมมันชิดกันก็จะได้ความเร็วที่ค่อนข้างเร็วพอสมควรนั่นเองครับเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมคลิปเราอาจจะไปใส่เสียงเอฟเฟกต์ในช่วงที่กระโดดขึ้นหรือว่ากระโดดลงนะครับเดี๋ยวเราไปลองใส่กันเลยครับให้เพื่อนๆนะครับไปที่คำสั่งระบบเสียงจากนั้นไปที่คำสั่งเอฟเฟกต์นะครับตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับว่าอยากจะได้กระโดดหรือว่าลงอะไรลักษณะแบบไหนเนาะผมก็จะใช้เสียงนี้นะครับเป็นการต่อสู้นะครับเป็นเสียงต่อสู้แล้วก็ระเบิดควันนะครับจากนั้นก็กดที่เครื่องหมายบวกไปเลยแล้วเราก็เอามาใส่ให้มันตรงกับเสียงที่กำลังกระโดดนะครับลักษณะแบบนี้นะครับการลงเหมือนกันถ้าอยากจะใช้เสียงเดิมก็ทำการแตะที่เสียงนะครับแล้วก็เลื่อนไปข้างล่างจะมีคำสั่งคัดลอกอยู่เราก็อาจจะดึงลงมาข้างล่างไม่ให้มันซ้อนกันนะครับแบบนี้ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ครับถ้ามันไม่ตรงเราก็เลื่อนนิดหนึ่งนะให้มันตรงเสียงอีกนิดหนึ่งครับลักษณะแบบนี้เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆอาจจะเอาไปใส่เอฟเฟกต์เกี่ยวกับวิดีโอก็ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับสำหรับวิธีการส่งออกนะครับเพื่อนๆสังเกตที่รายละเอียดของคลิปนะครับอยากจะให้มีความละเอียดเท่าไหร่หรือว่าอัตราเฟรมเรทเท่าไหร่ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับเมื่อโอเคทั้งหมดแล้วก็กดที่ลูกศรชี้ขึ้นเพื่อทำการส่งออกครับเมื่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูผลงานกันดีกว่าครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการตัดต่อคลิปแบบกระโดดง่ายๆแบบนี้เพื่อนๆลองเอาไปประยุกต์ใช้กับเพื่อนๆได้เลยนะครับอาจจะกระโดดจากอีกจุดหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเฟรมไปอีกจุดหนึ่งอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับหรือว่าใครมีไอเดียเท่ๆก็ลองมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วยแคปคัทแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ